ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเราทำวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับปัญหาอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากพายุโซนร้อนนะฮะปลาบึกซึ่งได้ข่าวรายงานว่ากำลังจะเข้าสู่ประเทศไทยในวันที่3 มกราคมนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีการติดตามทุกระยะทางแล้วก็พบว่าพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนที่ผ่านเวียดนามมาเข้าสู่อ่าวไทยในวันพรุ่งนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีผลกระทบต่อสถานพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเองในภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันตกต่อจนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยจำนวนสถานพยาบาลทั้งหมดประมาณเกือบ300แห่งตั้งแต่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลที่การเตรียมความพร้อมหนึ่งเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยวันนี้ก็ได้มีการประชุมเทเลคอนเฟอเรนซ์เนี่ยกับผู้บริหารนะครับและสจ.โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตจังหวัดภาคใต้แล้วก็ทั่วประเทศให้เตรียมความพร้อมหนึ่งก็คือว่าการเตรียมความพร้อมที่เราทำก็คือหนึ่งให้สำรวจก่อนนะครับว่าในแต่ละจังหวัดตัวเองเนี่ยได้รับผลกระทบแค่ไหนแล้วก็มีการเปิด EOC ตั้งแต่ตอนนี้เลยเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ